สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆบ้านนะคะเป็นยังไงล่ะคะปลาทะเลผัดพริกขิงใส่ถั่วน่าทานไหมล่ะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะไปกันเลยค่ะมาดูกันนะคะว่าปลาผัดพริกขิงมันมีอะไรบ้างนะคะส่วนผสมทั้งหมดนะคะก็มีปลากระบอกตัวใหญ่ตัวนี้เกือบโลนะคะนี่ดูหัวกับไข่มันมีหัวมีไข่เต็มท้องอันนี้ไว้จะทำต้มแซ่บไว้ซดร้อนๆค่ะไข่กับหัวแล้วก็หางหน่อยนึงก็มีถั่วอันนี้จะใช้ถั่วแขกนะคะจะทำผัดพริกขิงใส่ถั่วนะคะพริกหั่นแฉลบประมาณ5-9 เม็ดแล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย5 ใบพริกแกงสำเร็จนะคะ1 ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับถั่วเนี่ยจะใส่ตามชอบเลยนะชอบมากชอบน้อยนะคะแล้วก็เกลือเนี่ยเอาไว้โรยปลาตอนทอดแล้วก็น้ำมันพืชไว้ตอนทอดไว้ทอดปลานะคะก็มีซอสปรุงรส1 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะนะคะต่อไปเราก็จะไปเอาปลาไปทอดกันเลยเนาะทีนี้น่ะปลาโรยเกลือเรียบร้อยมาแล้วนะคะทีนี้ก็ลงไปทอดเลยทอดให้มันเหลืองกับข้างพอสุกแล้วตักออกนะคะค่ะปลาทอดเหลืองได้ที่แล้วสุกแล้วตักออกพักไว้ก่อนนะคะเอาละค่ะมาผัดกันนะคะเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะเมื่อกี้ลืมอีกอย่างนะคะมีกระเทียมทุบด้วยนะคะเอากระเทียมใส่ลงไปเลยก็พริกแกงผัดให้หอมนะคะจากนั้นใส่ถั่วลงไปเลยผัดพอมันสดนะคะแล้วค่อยมาปรุงเครื่องกันนะคะมันแห้งไปเติมน้ำไปนิดนึงค่ะเติมน้ำลงไปแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเลยน้ำปลาซอสปรุงรสน้ำปลาอยู่นี่ค่ะน้ำมันหอยนะคะปลาใส่ลงไปเลยค่ะคลุกให้เข้ากันใบมะกรูดค่ะอันสุดท้ายพริกเป็นอันเสร็จนะคะตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะทีนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะเอาละค่ะมาถึงในช่วงสาวตาปลาจิมนะคะข้าวปลากระบอกทะเลผัดพริกแกงไม่ใช่ผัดพริกขิงค่ะใส่ถั่วแขกแล้วก็นี่หัวมันนะคะตัดไปทำต้มแซ่บดูไข่มันสิคะไข่อุ้ยแซ่บๆเลยค่ะมาค่ะเชิญแซ่บกันพี่น้องค่ะเชิญแซ่บกันทุกๆบ้านเลยนะคะไข่ปลาค่ะเด็ดจริงๆดังถั่วฝักยาวไม่มีแล้วใช้ถั่วแขกแทนนี่เลยค่ะอร่อยแซ่บได้เหมือนกันนะคะจริงๆค่ะเอาละค่ะพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยววันหน้าขอโทษค่ะวันหน้าฟ้าใหม่จะทำคลิปใหม่ๆวิธีทำอาหารใหม่ๆมาฝากกันนะคะพี่น้องค่ะทานอาหารให้อร่อยแซ่บๆกันทุกบ้านนะคะสวัสดีค่ะ